วัสดีค่ะก็ขอต้อนรับเข้าช่อง Easy Home นะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านไม่ว่าจะทำกับข้าวทำอาหารทำเครื่องถนอมผิวหรือดูแลร่างกายของเรานะคะอย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามช่องเราเพื่อจะไม่ได้โต๊ะนะคะโดยที่เราใช้ประมาณ5ช้อนแกงนะเราอยู่ที่ว่าค่ะเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะโดยที่เราจะใช้เต้าเจี้ยว5ช้อนแกงถ้าเกิดใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นได้แต่นุกไม่มีนะนุกเลือกที่จะใช้ครกในการตำเต้าเจี้ยวนะคะตำเต้าเจี้ยวนะคะให้ละเอียดนะคะตำอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบนั่นนะประมาณนี้ใช้ครกแบบไม่ใช่ตำอย่างเงี้ยใช้อย่างเงี้ยเขาไม่เรียกตำนะเรียกคนกับครกนะคะเนี่ยค่ะคนไปเรื่อยๆเลยนะคนไปนะคะคนวนไปเลยนะคะคนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยคนให้เต้าเจี้ยวละเอียดนะคะคนจนเต้าเจี้ยวละเอียดเลยนะค่ะพอละเอียดปั๊บเราก็ตักใส่ถ้วยนะคะก็ไปเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นนะคะต่อค่ะก็ตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมมาเอายังไม่ละเอียดเลยค่ะนะคะน้ำจิ้มกันนะคะโดยที่เราใช้ถ้วยอีกอันหนึ่งนะผสมประมาณนี้นะคะที่เราเตรียมไว้ทั้งหมดเดี๋ยวนุ้ขึ้นสัดส่วนให้นะคะแล้วก็กระเทียมเจียวค่ะกระเทียมสับนะคะคือมันเป็นเมนูที่ง่ายนะคะสามารถทำได้ในเสาร์อาทิตย์ที่เราไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ลูกๆทานนะคะเอาละค่ะทีนี้มาขั้นตอนสำคัญอีกนะคะก็คือเราก็จะใช้นะคะน้ำเชื่อมเข้มข้นที่บ้านจะชอบทำไว้นะคะทุกครั้งเพราะว่ามันใช้ได้ทำได้หลายอย่างนะคะก็ใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นนะคะประมาณ4อยู่ที่ว่าใครชอบหวานหรือไม่ชอบหวานนะน้ำต้มสุกอีก2นะคะน้ำต้มสุกอีก2นะคะเสร็จตามด้วยน้ำส้มสายชูค่ะง่ายไหมคนกันก่อนค่ะช่วงนี้ก็คนไปนะพริกนิดนึงพริกก็มันแล้วแต่ว่าพริกแบบไหนนะบางทีพริกมันเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวสัดส่วนขึ้นไว้ค่ะแล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ3 ช้อนโต๊ะนะคะและสุดท้ายค่ะซีอิ๊วขาวค่ะชิมรสตามชอบค่ะชอบหวานชอบเปรี้ยวชอบยังไงก็เพิ่มเติมได้นะคะสำหรับเนี่ยค่ะ
ในส่วนของน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟคู่กับข้าวมันไก่นะคะน้ำจิ้มแบบนี้นะคะช่วยไม่ให้ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะคะเพราะมีส่วนผสมของขิงนะคะบางครั้งเนี่ยคนผู้สูงอายุเนี่ยกินนะคะข้าวมันไก่ไปแล้วท้องอืดท้องเฟ้อนะคะสูตรนี้ทำได้ดีมากๆนะคะลองไปทำทานกันดูค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ชอบกำลังใจช่อง Easy Home และทีมงานทุกคนด้วยค่ะและอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ